สวัสดีครัสวัสดีบคสวัสดีครับรับยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเรา Channel Fanboy จ้าทำไมคะเจ๊กแค่ฮัตนะชิ่วเฉใครยๆค่ะคันจมูกใครด่าคะอ๋อ จะด่าเขาค่ะไม่ใช่จะไม่ใช่ใครด่าสรุปค่ะสรุปสุดท้ายคือลูกสาวเจ๊จุกก็คือถึงไม่ได้อยู่ในกรอบแต่ก็จะไปอยู่ในคุกจนได้ ไม่ยังไม่รู้จะอยู่ในคุกหรือเปล่าแต่ฉันว่าก็น่าจะอยู่ในกรอบเหมือนเดิม สมแล้วที่กับที่เป็นลูกสาวฉันที่เป็นอย่างเงี้ยเหรอที่เป็นลูกสาวเจ๊จุก กับที่เราคาดการเอาไว้นี่ เราก็คิดเนอะไม่แต่เราก็แอบคิดว่าอุ้ยเรื่องนี้มันเป็นคนดีเลยอะอะไรอย่างนี้ สรุปที่ไหนได้เออเฉลยเอาเกือบสุดท้าย ซึ่งก็อยู่เป็นอย่างที่เรานั่นกันว่าเอาว่าไฟเป็นไฟอะไรนะไฟเจะซื้อจัดซื้อเออจัดซื้อมันต้องรู้ก่อนเนาะไอ้เรื่องมันจะต้องเออเออเรื่องงบเรื่องอะไรพวกนี้ อ้าวจริงมันก็ซีรีส์ก็ทำสมจริงนะเอมันแบบอวางทำถึระบบงใดคือๆเอคือถ้าอความเชื่อมโยงในออฟฟิศมันทำไม่ถึงอ่ะมันเอะได้ทันทีไงมันจะเออถูเแล้วกเอาจริงๆคนที่ทำงานแบบอย่างเงี้ยเขาน่าจะเดากันได้เหมือนเราเหมือนที่เราถูเดากกันอะว่าเอ้ยมันถูกบัญชีมันไม่มีสิทธิ์รู้คอร์สนะมันไม่น่าจะไม่รู้ถึงคอร์สต้นทุนอะไรนู่นของผลิตของโมทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้อืย มอันนี้มันมาเป็นแบบเนี้ยมันคนที่ทำงานแบบอย่างนี้มาแบบบริษัทแบบอย่างเงี้ยมันก็น่าจะดูเดาออกกันอะไรอย่างเงี้ยใช่และสิ่งที่ทำถึงที่สุดอีกหนึ่งก็คือก็คืออีพิกรอีพีก่อนนี้มันมาแว็บเดียวเนาะแต่ว่าไม่มีครั้งไหนที่มันโผล่มาแล้วเราไม่เกลียดมันเนาะทำถึงจนแบบว่าทำให้เราขึ้นปี๊ดเออสุดคือแบบแล้วก็ต้องชมพี่คนที่เป็นนักแสดงด้วยอะเขาแสดงถึงมากอะอื้อหือแสคือต้องชดงให้เกียรติได้ทุกมเขานะอีพีคือยเอออมรับจริงคือต้องชเอาค่ะมเขาอะ อะไรคะ ไม่ทุกอีพีค่ะไม่ทุกอีพีค่ะทุกครั้งที่โผทุกล่มาวินาทีเออทุกครั้งที่เขาโผล่มาปุ๊บคือความเกลียดแค่ปี๊ดแค่มา เห็นหน้าก็คือ ก็เหม็นเกลียดแล้วแล้วอ่ะเออเก่งมาคือพี่กเขาเล่นถึงแสดงดีอ่ะจังคือเลยอ่ะเราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเนาะคือมันมีอารมณ์ร่วมอันเนาะตามจริงคือเนาะมันมีจริงความหงุดหงิดเนาะเออแล้วเสร็จแล้วก็คือทำตัวเปรตแบบนี้แล้วยังเสือกจะแบบมีทางรอดอ่ะเออแล้วแล้วเรามันขัดใจคนแล้วดูเราอ่ะเรานึกออกไหมมองในมุมที่แบบว่าเราตามตัวละครหลักไงเอมองในมุมอที่เราแบบว่าเชียร์อัพตัวละครหลักของเราสองตัวนู่นนั่นนี่แล้วเออีนี่อมาจากไหนอะอะไรอย่างเออเงี้ย ให้อืเปรตมาอย่างนี้มได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคือนึกด้วยสภาพด้วยแบบมันคือมันคือเอาตำแหน่งหน้าที่การงานมากดหัว เออนึกอืมออกไหมเพราะว่าอืถึงคือตัวเองมเป็น GM ถูกปะล่ะใช่ใช่ อืพอมเป็น GM ก็คือแล้วที่เหลือต่ำกว่าคือ under หมดก็คำถามที่คือข่มหมดว่าสิ่งที่แอบรู้สึกเล็กๆคืออืมถ้ามันภาพชัดขนาดเนี้ยอืมคอมมิตี้คอมมิตี้เกิดได้แต่มึงต้องพักงานค่ะเนาะอืมไม่ใช่คือจากที่เดินลอยหน้าไล่ลอยตากูไล่ออกค่ะถูกแล้วเอาจริงๆมันควรสั่งพักงานก่อนนะในระหว่างสอบสวนนะอะไรอถูย่างเงี้ยกถูกนี่ยังให้ลอยหน้าลอยไปลอยมาถูกคือถ้าเกิดเพราะว่าเขาเป็นตำแหน่งเขาเลเวลใหญ่ไงเขายังมีสิทธิ์อืทำนู่นมทำนี่ได้กับบริษัทได้อยู่อะไรเงี้ยมันเอออาจจะแบบไปทำลายหลักฐานได้เออๆเนอะมันควรสั่งพักงานห้ามประหลาเข้ามายุ่งดกับบริษัทจนกว่าจะเรื่องสืบสวนสอบสวนจะจบอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนอืมเหมือนที่เราเคยเห็นนะเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ได้สืบในทางลับแล้วไง อันนี้สืบเออทางแจ้งจ้ะถูกอันนี้คือประกาศสืบเลยไงอะไรอย่างเงี้ย เออ ประกาศชัดเจถูกปะล่ะนว่าฉันจะสืบเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเอจอริงแล้วมันต้อง investigate อ่ะแล้วซึ่งจๆอืริงๆหลักฐานมันครบมมืออยู่แล้วเรียบร้อซึ่งยอ่ะร้ายแรงกว่าเรื่องรันกับวายแอบคบกันอีกคือเออมันมีกฎกติกาบริษัทเหมือนกันแต่ถ้าถามดูด้วยตามน้ำหนักชีตติ้งคือไล่ออกสถานเดียวแล้วส่งถูตำรวจกถูติดคุกกค่ะถูกมันความมันคือสร้างควาร้ายแรมเสียงอะเนาะหายให้บริษัทแบบว่าเยอะมากนะกับการแบบเนี้ยถูกต้องกับการเอากับอันมันมันผิดกฎหมายอาคือโกงบญาด้วยริษัทเลยอ่ะเอาง่ายๆอันนี้คือมันโกงอ่ะมันโกงบริถูกไหมษัทเลยอ่ะเพราะว่าจำได้ไหมว่าตอนที่เข้ามาแรกๆแล้วเสร็จแล้วมีข่าวมีข้อมูลที่เอามาแล้วมาแทงทีมขายว่าสั่งของที่ไม่ได้ขายมาเป็นสต็อกเออวันนี้แดงแล้วไงเออ อืมคือเยอะมาก เอาจริงๆมันมูลค่าความผิดที่ต่อบริษัทเยอะมากนะอันเนี้ย
แล้วดูคือผิดเหมือนกันผู้บต้องบอกว่าริหารถ้าเทียบก็ยังเลเวลแบบว่าความผิดมันเหมือนกับผู้บริหารก็การตัดสินใจมันกลายเป็นว่าตอนแรกเหมือนจะฉะอืมเอแต่พออเป็นเรื่องที่ฝ่ายบริหารจริงๆกับถอยหลังลงจริงแล้วรอคือดูแล้วเหมือนแบบว่าน้ำหนักรออะไรวะฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะฉัเอนเก็บไว้ทีหลังอได้ความรู้สึกเราเนอะซึ่งแบบที่เราดูอะไรเงี้ยสรุปหรอแล้วคือไปให้น้ำหนักเรื่องการคบกันในบริษัทหนักกว่าอีเรื่องอย่างเงี้ยเรื่องโกงโบริษัทอ่ะ นไม่พอเป็นแบบเนี้ยมันก็เลยตอนแรกอะคาดเดาว่าอีคุณแนนเนี่ยมันต้องเป็นพวกเดียวเออกันอะไรอย่างนี้ เออพอเราคิดว่าเป็นพวกเดียวกันปุ๊บแล้วอยู่ๆมาพลิกว่าแบบทำดีมากค่ะพอพูดถึงประโยคกล้ามากเลยนะที่กล้ารายงานมาถึงขนาดเอนี้เอออ กูลุมตบแล้วนะเอาดีๆประโยคเนี้ยคืออะไรก่อนพูดไปเปิดประโยคมากล้าใช้คำว่ากล้ามากคือแล้วพอมาพลิกที่หลังว่าแบบว่าทำดีมากค่ะมันก็เลยแบบมันควรจะมาตั้งแต่อืมประโยคแรกป้าทำดีมันเป็น มากเลยค่ะ question ที่อะไรอย่าต้องตั้งงเงี้ยคำถามให้เรารู้สึกว่าตกลง MD มีส่วนได้เสียด้วยหรือเปเออล่ามึงพวกเดียวกันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออถูกอเปิดย่างเงี้ยอาจประโยคมาจะเป็นไปได้คือมึงพวกเดียวกันแน่นอนเออะไรอย่างเงี้ยอเปิดประโยคเมาถูกไหมล่ะอออืมซึ่งถ้าถามคือถ้าว่าถ้าในวันเนี้ยไม่ กรณีที่เจ๊ก่อนไม่กันจะบอกว่าถ้าวันเนี้ยไม่มีซีนที่นางมานั่งเปิดอีเมลแล้วแบบหืมเออเหมือนตรวจเออ สอบอ่ะฉันจะนึกว่าผู้เดียวกันแน่ๆแล้วเดี๋ยวอีพีหน้าเปิดหน้ามาอีกทีหนึ่งอืมไม่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีเป็นพวกเดียวกันจริงๆไม่จบ EP หน้าจริงลุงก็ว่าไม่เพราะจบว่าเรื่องมันจะต้องเยอะกว่านี้มันจะทำแต่ถ้ามันจะไปจบในอีพีหน้าได้มันจะเหมือนที่เราคิดไว้อะเจกกูลาออกแม่งเลยช่างแม่งอีบริษัไม่ทนี้ แต่ว่าคือมันไม่ make sense กับไอ้นี่ไงแล้วกลายเป็นว่าองค์กรตลกถูกปะล่ะหรือเท่าที่คิดนะสมมติถ้าเป็นจริงๆนะก็คืออาจจะมีการแอบสืบแล้วก็ส่งหลักฐานให้ Head Office ไอ้นาเลยแล้ว ยใหญ่ Head Office มาเองเลยแล้วก็ฉะปุ้งคือคือถ้าถามเลว่าเรายมองตามเลเวลของการบริหารแล้วกันอืมเรื่องตรงเนี้ยขีดเนี่ยเนื่องจากถ้าทีมรันมันคือแค่ทีมเฮดเซลอืมอืรีพอร์ตถึง ม GM รีพอร์ตถึง MD เออเสร็จแล้วมันจบอยู่แค่นี้ไงสมมุติว่า ใช่จริงๆอำนาจเอ็มดีมันมีเต็มมือไง GM กับ MD เสือกหัวเออแต่ถ้า GM กับ MD หัวกันอ่ะอันนั้นนะมันคำตไม่จบอบคือแล้วเซลล์ทำอะไรได้ อืมมันไม่มีมันไม่มีคอมมิวนิเคชันระหว่างทีมล่างขึ้นไปถึงใช่ บริษัทแม่นะถึงบอกไงว่าถ้าเกิดว่าสองคนนี้ทัวกันปุ๊บวิธีเดียวที่จะจบเรื่องนี้ได้คือลาออกทิ้งมันไปเลยอีบริษัทเนี้ยเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าลองนึกสภาพว่าต้องส่งเป็น anonymous ส่งไป head office กอืว่าเรื่องจะมไปกว่าจะใดถูกตลกอืมอย่างไม่อย่างของบริษัทซันเนี่ยมันก็จะมีใช่ไงแต่เราต้องเข้าใจก่อนด้วยบริบทนะด้วยบริบทในอืมมุมเนี้ยเราถ้าก็ต้องมเราคิดองว่าอืมมันออกมาถ้าเป็นอีหลอบเนี้ยอืมก็ปล่อยมันไปลาออกไม่ไปไม่ใช่อะไรหรอกจุกแล้วคือเราต้องมานั่งหาหลักฐานว่าเขาหัวกันอีกอืมแล้วคือกูเป็นเซเรื่องลล์ของกูไหมอ่ะแล้วกูต้องแทนที่กูจะได้ไปใช่ขายขอเรื่องกูไหมงกูยังต้องมานั่งสืบว่า EGM กับ แล้ว EMD เดี๋ยวกูมันหัวกันเพื่อที่จะส่งแล้วข้อมูลไปสำนักงานใหญ่เพื่อให้เขามาจัดการบริษัทไม่ใช่ของกูอะนึกออกปะเอาอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยว performance กูไม่ถึงกูก็ไม่คือนั่นอีก กูทำเต็มที่ KPI แล้วตกอันนี้คืออีกกูคิดว่ากูทำเต็มที่แล้วอะไรอย่างนี้พอมันมันไม่ใช่บริษัทเราอ่ะคือเอาจริงๆนะเอเรามองในอแง่ของการจับขโมยณวันเนี้ยเราก็ต้องอืมยอมว่าทีมขายกับทีมบัญชีนั้นเจ๋งนะถูกผู้ช่วยปกป้องบริษัทถึงที่สุดใช่เพียงแต่ว่าอันถ้าฝ่ายนี้กูมองบริหารผลประโยจะมองชน์บริษัทไม่เห็นเออมาอืเป็นอันดับแรกเลมยถ้าอย่างเงี้ยก็ช่วยอะไรไม่ได้ก็บาเลยช่วยไม่ได้ยค่ะ ใช่คือ กูถ้าบายค่ะสมมุติว่าบริหารมองไม่เห็นอย่างที่บอกแหละปล่อยมันไปค่ะเอออืมทำไมกูต้องเหนื่อยในเมื่อกูเหนื่อยจะตายไม่ใช่หากันไปบริษัทกูด้เออวยเหนื่อยจะสิ่งที่ตายหากันจะบอกคือ แต่กูทำอะไรไม่ได้ next นึกออกถูไหม ก บาเหมือนปยลาหินเอ้ยเหมือนปลาแก้วใส่หินอย่างเงี้ยกูทำไปทำไมอ่ะเออนึกออกปะไม่ประโยชน์อะไรไงเออแต่ถ้าเกิดว่าอย่างน้อยๆมันมีผู้บริหารที่เรายังยังพอไม่รู้เราสืยังบต่อไม่รู้ได้อันนั้นมันโอเคไงแต่เถ้าอย่างที่เราบอออกอ่ะว่าในเมื่ออีตัวใหญ่สุดมันดันเป็นพวกเดียวกัน
จบเลคือยทำไมคืออย่างที่เจ๊บอกอะว่าเมื่อกี้มันมีของพี่แหม่มอะที่อืมที่เหมือนมาไล่ Verify ข้อมูลอะเราแอบรู้อืสึกมนิดนึงแต่ด้วยความรู้สึกจริงๆคือในมุมเนี้ยมันต้องมีแอคชั่นฝั่งบริหารที่ค่อนข้างชัดกว่านี้ในความรู้สึกถูเรา กมันต้องซีเรียสกว่านี้เนาะใช่ถูกต้องเพราะว่าถูกต้อง มันไม่ใช่ว่าไม่ใช่เป็นพอได้เรื่องที่แบบแฟ้มมาว่าผัวเมียตีกันน่ะมันไม่ได้เอาจริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เหมือนที่เจกว่าผัวเมียตีกันแล้วมันมาผลกระทบกับการทำงานทำให้ทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยมันเอยังเป็นเรื่เอองเล็กอเรื่องน้อยแล้วโฟกัสไปอยู่ตรงนี้แทนที่โฟกัสที่ทุจริตอีห่าชีตถูติ้ง กถูก เราได้แฟ้มสองอันมาคือเปิดแบบเหมือนแบบปิดแล้วก็เลื่อนแล้วก็เลื่อนข้างออกด้วยนะเหมือนเลื่อนออก เหมือนแบบ ๆโอ้กูรู้แล้วค่ะเหมือนแบบส่งมาทำไมเหรอเหมือนแบบเหมือนแบบว่าหลักฐานพวกเนี้ย กูเป็นฝ่ายเดียวกันค่ะ กูมีเออกูมีอะไรหมดแล้วอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยกูมีหมเอดแล้วอแต่กูไม่ได้แค่กูไม่ทำอะไรต่อแค่นั้นอะไรอย่างงี้เอเหมือนเอประมาณอย่างอนั้นนะให้ความรู้สึกอย่างนั้นน่ะ คือเรารู้สึกแบบนั้นเพีคือยงแต่ว่าโอเคเข้าใจใช่ใช่ว่าเข้าใจว่าตัวละครนี้มาเป็นเนียบเนาะมันเนียบไม่ใช่เนียบสิมันเฮียบเออแต่มันเฮียบแบบแปลกๆอ่ะนึกออกปะเฮียบไม่สมเหตุสมผลเอกับความเฮียบอ เฮียบเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้ง จริงเหมืจริงอนกับทำไมเธอเขียนตัวหนังสือไม่สวยทำไมแต่เธอเขียนผิดไม่ไม่สนใจสวย ถูกปะเออใช่ใช่ใช่อันนี้เห็นด้วยเออันนี้เห็นด้วยอ ว่าคืออันนี้คือบ่นเธแหละอบ่นเขียนตัวละครนี้เธอเขียนบ่นอีไม่ตัวละคสวยรนี้เฉันฉยหักคะแนนเธอๆเอออะไรอย่างเงี้ยแต่เธอเขียนผิดเต็ม10ฉันไม่เป็นไรหักเธอห้าแต่อีแต่คนลายมือเธอเขียนผิดโอเคสวยอะสะกดไว้ก่อน ไม่ถูกแต่อีลายมือสวยสะกดไม่ถูกเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ เออประมาณอย่างนั้นน่ะประเอมาณอย่างนั้น อก็โอเคอ่ะในมุมเราเห็นมุมนี้แล้วเออกันอันนี้ที่ความรู้สึกใช่สำหรับเราเราเอเราดูอ แล้วในฐานะพวกเราทำงานกันทุกคนงั้นเราอย่างที่เราก็บอกว่าจะให้ความเรื่องสมจริงอื่นบริบสมจังกับทอื่นๆนะมันสมเอจริงอกับการทำงานในบริษัทแต่พอมันมาอีเนี่ยแหละอีตัวละครพี่แนนใช่ไหมชื่อแนนใช่ไหมนะแนนแนเออนมันดูแล้วมันแบบเอ๊ะมันดูแล้วขัดใจตกลงไปมันยังไงนิดนึงเออระดับผู้บริหารแล้วมาเป็นแบบนี้อะคืองงอ่ะ แอคชั่นควรจะแรงกว่านี้อ่ะอืตามตรงถูกมอืมจับแต่สิ่งที่แอคได้คือตำรวชั่นแรจอย่างเดียวงวันนี้เอคืออฉันชอบมากด้วยก็คือการเอาคืนของวายอ๋อที่มาด้วยชุดดำแล้วก็ผ้าใส่ผ้าพันคอที่เหมือนกับเงินสีสีสามานเนาะ สีสมาน พันคอกลัแล้วก็วคนเห็นว่ามีที่คอมีบางคนเห็นรรอย อยคอเออ จแล้วก็ริงๆแล้วมีรอยเดินเข้ามาในเย็บคออยู่ห้องแล้วก็ เดินเข้ามาในห้องแล้วแบบวันนี้เหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนอ่ะไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาคืออยู่ๆก็มีความเราเห็นมั่นใจขึ้นมาแบบนะความพยายามในความสร้างความอืมมั่นใจนะถูกต้องถูแต่กต้องไม่ได้ว่าจะมั่นใจอย่างนั้นนะแต่พยายามฮึบแล้วมั่นใจอ่ะอันเนี้ยต้องยฮึบกต้องชใช่มเลยนะใช่ว่าแล้วคือ แบบเห็นให้รู้ว่าคือกลัวนะแต่ต้องฮึบใช่คือที่เราบอกตอนรีแอคกันเนาะนางไม่มองหน้ารันเลยเอคือเราอมั่นใจได้เลยว่าถ้านางไปสบตาปุ๊บอ่ะไปแน่แตกแน่นอนนางจะไม่สามารถเข้มแข็งต่อไปได้อ่ะถูกอันนี้คือทำเพื่อที่จะให้ฝั่งนู้นรอดอ่ะเออใช่ทำเพื่อแล้วก็ที่จะให้เอาผิดอีนั่นได้ถูกก็คือกูยอมเสียสละกูยอมเสีอืมยสละตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเข้าจุดใจได้เลยตัวเองก็ยอมทันใดแล้วจเลยอ่ะริเองๆเล่นอซีนนั้นนะที่เราบอกอุ้ยตายหาแล้วคิ้วก็ตุกเมื่อกี้ผมเคิ้วก็ตุกแบบออเออบึ้มคือแบบว่าขึ้นมาแบบกล้ามเนื้อหน้าส่งสัญญาขึ้นน่ะณแล้วอ่ะโอ้เอแบบโอ้อโห เขาส่งสัญญาณแล้วนะแต่รันก็แบบว่ารัน เร็วๆฮุบเร็วเขาอุตส่าห์แบบว่า sacrifice ตัวเองไปแล้วเร็วคือ รันก็ยังจะร้องไห้อยู่แบบ เนอะอันเนี้ยคือเราเข้าใจเลยว่านางต้องใช้ความพยายามขนาดไหนเนอะจากคนที่แบบว่าอุ้ยกลัวไม่กล้าสู้หน้าอีคนเนี้ยอีคนอืมที่เราเอจะต้องเล่นองานมันเนี่ยจะจุดอ่อกล้าไม่แต่นน่ะกระทั่งสู้หน้าเลยจนวันนี้นางแบบสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่านู่นนางนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าฉะฉานมาเลยอ่ะใช่แล้วตอกกับอียาคุณแนนได้นี่โหเออสาแก่มากคนมันก็สงสัยยังไม่ลดเคยโอ้โหเลิศมาก ลดอื้อหื อีออีประโยคนั้นเลิศ มันทำให้อารมณ์ของคนดูอ่ะที่กำลังแบบปี๊ดขึ้นสุดเลยนะปี๊ดกับกับอีคุณแนนอีคุณกด้วยเหมือนรเนี่ยกันเนาะอีคุณแนทั้งอีกคน นเนี่ย2 คนเนี่ยแล้วพอมีอันนี้เข้ามานะแบบโอ้โหคือก็อย่างนี้สิถ้าพูดง่ายๆคือวายนางทุบหม้อข้าวตัวเองแล้วอ่ะวันเอเนี้ยอคือกูกูไม่ถ้าเกิดว่าสนแล้วนะถ้าเกิดว่ากูไม่ชนะในในในสงครามอันนี้ปุ๊บกูเออกูยอมกูก็จบตาย
กูยอมตายแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากูทุบหม้อข้าวทิ้งหมดแล้วอะกูไม่สามารถไปหุงข้าวอยู่จริงมีชีวิตต่อพรุ่งนี้ได้แล้วอะอะไรอย่างเงี้ยคือต้องตีเอากรุงศรีคืนแล้วอ่ะถูกอย่างเงี้ยถูกถ้าแต่ไม่ชนะจริงอ่ะก็คือต้องตายล่ะตัวเองก็คือเอยอมตายอแล้วอะยอมตายเลยอะแต่จริงก็คือเหมือนวายจะไปกินข้าวข้างหน้าใช่ไหมทุบหม้อข้าวนี่คือต้องไปหุงเราข้าวต้องเข้าไปกินในเมืองในกรุงศรีแล้วเอออ่ะเข้าไปหุงข้าวกินในเมืองกรุงศรีอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ดูแต่ด้วยสภาพวายวันหลังแล้วเหมือนโดนธนูวายต้อง ยิงเลยอ่ะ วันหลังวายนัดแนะกับรันนิดนึงเอออันเนี้ยสิ่งที่ชมก็มีแต่สิ่งที่ขอบ่นก็มีวายคือไว้นัดแนะกันไหมลูกหนูแบบคือเอาจริเดี๋ยวกูงๆนะออกเลยนะเดี๋ยวกูออกเองเข้าใจนะแล้วเดี๋ในยวแบบอารมณ์นะอย่างนี้นะเพราะว่าการนัดแนะจะทำให้การพูดไม่เต็มปากเต็มคำก็จริงมันคือหลเข้าอกใจนะจะหลอกศัคือตอนใน ตรูต้องหลอกพวกเดียวกันตอนเองให้ได้ตอนในก่อนตอนรีแอคเป็นอารมณ์เดียวกันเห็นป่ะตอนที่เราช่วงก่อนต่อคลิปใหม่อะเรายังพูดอยู่เลยแบบมึงทำไมไม่เตรียมเอาจาแต่เจกไปนั่งคิดอีกทีหนึ่งคือถ้ามึงเตรียมกันมามึงจะไม่มีทางที่จะเขาเรียกว่าใส่ได้เต็มแม็กอะเพราะมันจะมีความอึกอัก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 อะไรอย่างเงี้ยไม่อันนี้เราแอบรู้ต้องไปเรียนสึกนิดนึงการแสดงมาก่อนถ้าจะอย่างนั้นน่ะ หยุดค่ะใจเย็นค่ะมีเวลาน้อยมากค่ะลุง คือถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยคือนึกออกปะตัวเองก็เหมือนตัวเองใช้มีดปลายสองแหลมอ่ะมีสองด้านอ่ะแทงคนข้างหน้าทีนึงแทงตัวเองทีนึงสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยเพื่ออะไรอ่ะนึกออกปะคือรันก็โดนนางแทงแล้วตัวนางเองก็โดนมีดตัวเองอ่ะแทงตัวเองเข้าไปอีกชั้นหนึ่งอีกก็เหมือนคืออย่างที่แฟนช่องมาบอกไงว่า วายทำร้ายเป็นอยู่แค่รันคนเดียวกับตัวเอง คนอื่นคือไม่ไม่มีทำอะไรผลอะไรใครเลยเออคือแล้วมันมันคืออะไรนะคนที่เรารักอ่ะแล้วคนที่รักเรามากอ่ะโดนเราแทงซ้ำไปขนาดนั้นอ่ะคือมันควรจะสงสารเขาบ้างอ่ะสงสารเขาด้วยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือดูแล้วมันต้องขัดใจนิดนึงอ่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องสละชีวิตคนที่เรารักอ่ะนึกออกไหมถ้าพูอืมดกันง่ายๆคืออันนี้มันเหมือนสละชีวิตเลยนะ อืมเหมือนส่งเหมือนเรายื่นมีดฝากท้องเอามีดอะไรนะมีดเสียบท้องไปเลยอ่ะให้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีดอันนี้มันดึงออกไม่ได้ด้วยไงมันเป็นฟันเลื่อยอ่ะถ้าสำหรับดึงก็ตายไงรันน่ะเออคือถ้าดึงก็คือตายอ่ะเหมือนลูกสำหรับรันธนูคือมันดึงเงี้ยเหรอใช่เออมันลูกธนูที่ปักไปแล้วมันดึงใช่ออกไม่ได้มันดึงไม่ออกไงเพราะมันมีอีแง่งเกี่ยวอยู่นึกออกไหมถ้าเราดึงออกมันก็จะเกี่ยวเรามาอีกอย่างเงี้ย ต้องหักอย่างนี้อ อัอกนนั้นดูหนังจีนเยอะไปแล้วเจ๊จุกดูหนังจีนหยุดค่ะเยอะไปแล้ว จะให้รู้ว่าชอบปีนกำแพงเมืองจีนกันค่ะหยุดค่ะหยุดใช่คือมันเป็นอย่างนั้นไงแล้วโดนซ้ำไม่รู้กี่ดอกเห็นป่ะอืโดนซ้ำไม่รู้มกี่ดอกวันเนี้ยเฉพาะอีพีนี้ยรันอ่ะ แต่เอาจริงๆรันน่ะถ้าฉุกคิดได้นิดนึงนะตั้งแต่เห็นคิ้วของละวายกระดกนิดนึงนิดเนี่ยอ๋อเจคะแผนการเหรอเจอยู่ในสถานการณ์นั้นเนี่ยกำลังแพนิคจะตายห่าอยู่แล้วเจจะไปสังเกตหน้าใครไหมคะเสียตาจังหวะนั้นบวมอยู่ตาบวมน้ำตาเต็มเเบ้าตาจะออเอาเวลาที่ไหนไปมองเห็นมองไม่เห็นแล้วด้วยซ้ำว่ามีใครนั่งอยู่ตรงนั้นบ้าง ต้ จัองงหวะนั้น ต้องต้องเอาใบปัดน้ำฝนปัดก่อนนะคะ เใช่โอ้แล้วโหแล้วแบบเห็นไหมล่ะแล้วตัวเองก็ไปต้องไปแอบเสียใจร้องไห้ที่มาทำร้ายเขาอ่ะนึกออกเปะ ออ แต่จริงตอนเนี้ยมันก็แอบคุยกันได้แล้วนะเฮ้ยเธอแบบเดี๋ยวเราไม่ได้ทำไปก่อนค่ะใจไงเพราะว่ายัเย็นค่ะงอยู่ในระหว่างการสอบสวนไงจูกเคุยเฉออยๆไงจะเดี๋ยวได้ไม่ต้องเสียใจไม่พไงอเขาสอบสวนแล้วเขามาเจอว่าอ้าวมึงคุยกันอยู่นี่แล้วบอกเว่าไม่มีอะไรออผมจบอืไงมโดนไล่ออกทั้งไอ้นี่ไอ้รันก็โดนไล่ออกด้วยอีกไง ไม่ต้องทำงานเนอะงานก็ต้องดีลกันเนอะจะไม่ให้คุยกันเลยคือถ้าไปคุยโอ้หลังบ้านแล้วลุงเราถึงคิดไงจูกว่าถ้านัดแนะกันมาตั้งแต่แรกอ่ะมันไปคุยกันที่คอนโดเหมือนเดิมได้ไงนึกออกปะ โอ้โห คืออยู่ในที่ทำเราต้องเข้าใจงานมึงก็ตึงใส่เรากันไปต้องเข้าใจอย่างนี้แหละในสัมพันแล้วก็เชิดธภาพอันหนึ่ใส่งคือกันเมื่อถึงเวลาที่เบสิกที่สุดอืม มันจะเลือกทำวิธีที่เฮงซวยที่สุดเสมอในชีวิตคู่ไปดูเลยจริงแต่ก็จริงในทุกซีรีส์ทุกเรื่องเลยแต่ก็แต่ก็จริงเรามันเป็นคนมองอยู่ข้างบนไงทุกเรามันเป็นเราในฐาก็อดอะ นะคนดู ก็อดวิวอะนึกออกปะเอเราเห็นทุกอดกสิ่งออายเหรออะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่ในหน้าตรงนั้นการเลือกทำไม่ใช่เรื่องเราที่เป็นแปลกวายเลหรือว่าย เราเป็นรันเนี้ยเอาก็จริงก็จริงเราต้องเราไม่ได้มองในมุมเขาสองเราคนไม่เห็นบริบทของภาเอพเราเห็นบอริบทของภาพรวมเออแต่ถ้าเรามอง เราอยู่ในพอสนามเหรอกูเห็นตายทุกเคสค่ะไม่เห็นมีเคสไหนโอ้พอมันต้องพูดอย่างแบบนี้ ไม่เป็นเราถ้าเป็นเราจริงๆกูแค่ไปยื่นใบลาออกแล้วกูก็จบค่ะกูไม่ทำอะไรทั้งสิ้นอะไรอย่างเปล่าเงี้ย ค่ะกูเผาเตาอยู่นั่นแหละค่ะ คือยื่นใบลาออกเสร็จปุ๊บโอเคจบแล้วกูไม่มาสู้ไม่มาเฮียอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย ฉันล่ะพอพูดแบบนี้ฉันเห็นความลำบากของพระเจ้าละพระเจ้าว่าวันคงมองลงมาแล้วแบบ โอ้ยอะไรอย่างเงี้ย ทำไมห่อเหี่ยวอย่างนี้วะ พระเจ้าโอ้ยเนาะมึงอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเรามานั่งเห็นโอ้ปุ๊บยเขาเลือกเอดูได้อ ค่ะเขาเลือกดูได้ค่ะ โอ้ยเจอไม่เหมือนคือผัดเหมือนเปลี่ยนเปิดไปช่อคือเหมือนเปลี่งไหนก็เจอแต่ยนช่องไงแบบนี้ไง เหมือนเปลี่ยนช่องดูเหมือนพระเจ้าเปลี่ยนช่องมาดูแล้วกลับมาช่องเดิมโอ้ยมึงยังไม่จบอีกเหรอ เออจไม่ริงเขาก็จะบอก next เออเน็กเลยอ่ะไม่ไหวเนาะเหมือนที่เจ๊จุกว่าเข้าใจแล้วว่าพระเจ้ารู้สึกยังไงเพราะว่าเหมือนเราทำซีรีส์หลายเรื่องอ่ะเราก็เห็นหลายคนเนี้ยพระเจ้าก็ต้องนั่งมองอีพวกเนี้ยดูดิทั่วโลกทั้งหลาย ไม่แล้วพอสุดท้ายพระเจ้าเปลี่ยนมาอีกช่องหนึ่งอ่าเดินออกมาเห็นเขากอดกันอีก มึงจะเห็นบ่อยอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย รับบทเป็นนางโผตลอดเลยอ่ะรับบทเป็นอย่านางต้นว่าแตเสางกวารับบทเป็นนางต้นเสาอย่าว่าแตตลอด งกวา แล้วก็โอ้แล้วก็คิดเองเองนามสกุลจงจินตนาการหรือเปล่าไม่แต่ว่าแตในในงกวาจในพาร์ทงจินตนาสุดท้ายการนี่ดูแล้วไม่น่าจะเท่าไหร่เอาจริงๆดูแล้วน่าจะเก็ตแล้วอันเอล่าสุดที่อเห็นเนี่ยต่อให้มันโผล่มาก็เถอะเออแต่แอบคิดว่านางเก็ตแล้วเหมือนกันซีใช่นนั้นนะหรอเออว่าตอนแรกสิ่งที่ยังคิดว่าแบบตอนที่มางอนตอนสุดท้ายอ่ะเขาแบบงอนไม่ได้อีพีที่งอนแล้วยังเจ็ดยังนั่งอนนอยู่งอนเจ็ดรู้สึกวายอ๋อเหรอรายการน่ะเหรออ๋ออัที่แบบนั่งงนนั้นเขางอนที่อนวายอยู่วายชิงลาออกเลยที่ไม่บอกนาเองอนั่นน่ะตอนแรกงอนน่ะไม่ได้คิดถึงว่าชิงลาออกนะตอนแรกคิดแบบว่าเอ้ยกอดงอนกับเรื่องพาวอย่างเงี้ยเหรอ พาวไม่ตอนแรกอะลุงอะคิดว่านางงอนยายพาวที่ไม่มาตอนนั้นนะอ่ที่ลุงเห็นานะเดาไปผิดหมดเลยตรงซีนนั้นน่ะเดายายแตงกวาผิดอ่าอ่าเอลุงอก็คิดว่าเอ้ยอ้าวพาวไม่มาก็เลยมานั่งแบบมูทู่อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้อ๋อที่แท้ก็คืองอนพี่วายพี่ลาออกไม่บอกแต่ฉากนั้นก็สาแก่เหมือนกันนะนุ่มนิ่มนางก็ทำดีนะ นึกว่าฉากนึกว่าที่ร้องเพลงนึกว่าที่พี่อะไรนะอีพี่กรณ์ร้องเพลงที่ น้องสาวอายนะมาเลย ชอบมันชอบมากคือถ้าใครดูซีรีส์ของ Snap Snap 75จะมันจะมีความอะไรอะเข้าใจว่าเพลงเนี้ยมันคืออะไรมันยังไงไม่อะไรแล้วปเงี้ยระเด็นคือก็ตามมาตลอดนะอีพี่กรณ์มาร้องนี่แหละ หายนะ อีตัวหายนะอ่ะเอออีน้องก็สาวจะนะเหมือนที่นุ่มนิ่มเออมันพิมพ์ลงไปในกลุ่มไงอีตัวหายนะมันมาอยู่ที่นี่อ่ะแล้วคนที่แล้วคน เล่นเรื่องน้องสาวหายนะที่นั่นก็คือนุ่มนิ่มนะนุ่มนิ่มนั่งรถนุ่มเข็นนิ่ม เนี่ยอยู่นะ จริงๆสามคนเลยนะอยู่ในใช่น้องสาวายนะนุ่มนิ่มรันกับวายก็อยู่เอ้เออยเออใช่อยู่ใช่อยู่อยู่อยู่รันอยู่วายอยู่ด้วยเหรออยู่วายอยู่ยังอยู่เล่นจริงเหรอเป็นพี่น้องกันไงเรื่องนู้อยู่นน่ะพี่เฮ้ยคนโตจำไม่ได้กับน้องคนที่สามเไง ออเออเหรออยู่จำไม่ว่าจริงจริงจริงช็อกแล้วกระจุกมันยังอยายยู่เมสไซลูกสาวก็อยู่เราก็อยู่ในกรอบไงจำได้ไหมลูกสาวเมสเราก็อยู่ไซก็อยู่ในกรอในกรอบไงบเออแหละสี่คนนะทั้งนั้นน่ะเที่เล่นออเล่นมาจากน้องสาวอ่ะ เออเออดีเนี่ยชอบสักซีนเนี่ยชอบเลยอ่ะ แล้วมันมาเห็นความอึดอัดของคนในนั้นเลยเนาะพออีพีก่อนมาทุกคนแบบฉันชอบเสียงพี่อะไรนะพี่จิตพี่ก่อนอะไรวะพี่จันทรา พี่จันทา เออวิจันตาเสียงในหัว เออ มึงจะมาทำไมมาวะ ใหม่วะ เสียงในหัวโคตรดังเลย เอาจริงๆนะเสียงเนี้ยไม่งเป็นสิ่งที่แบบคนดูตั้งคำถามอะเอออืมมาทำไมวะมึงยังหน้าด้านมาเนาะเอาเอดีๆเนาะอ
คือเราก็จริงต้องยอมอย่างหนึ่งว่าบทคือถ้าตัวละครเล่นไม่ถึงเนี่ยนะแม่งเอามาแกงฆ่าแกงอะไรจริงๆนะแต่พอเอาจริงมาอย่างแต่นี้แล้วแม่งเล่นทำให้แบบเล่นถึงออกเวิร์ดมากเลยนะมาแล้วเสร็จแล้วแบบอีห่าทำให้งานโคตรก่อยอ่ะถูกอืแล้วมึงก็ยังอยู่มแบบอยู่เหมือนแบบก่อยก็เรื่องของมึงแล้วมันกูจะอยู่ทำตัวเป็นแบบว่ากูอยากได้อ่ะกูไม่สนเอนะว่าอกูจะต้องใช้วิธีอะไรกูจะต้องเอเอาให้ได้องงปะแล้วคือมึงเป็นแล้วก็อะไรมากปะหงุดหงิดมากตรงที่อ๋อนึกว่าเทสดีอะไรนะนึกว่าเออนึกเอว่าเทอสนึกว่าเทสไม่ดีเลยไม่ชอบพี่เอออะเฮ้ไรอขนมึง ลุก คือก็ถึงบอกไงว่าทำถึงคือไดอะล็อกแม่งได้แล้วเสร็จแล้วเอพอพูดเสร็จแล้วอ เดี๋ยวก่อนมึงวิเศษวิโสจากไหนมามึงกล้าไปบอกเขาอเอย่างนั้น อเออมึงคือใครอ่ะอะไรอเนี่ยอะไรย่างเงี้ยนะอารมณ์ล้วนๆอารมณ์ล้วนประมาณว่ามึอินงคือใครมากอ่ะมึงกล้าพูอินมาดประโยคนี้กออกมาได้ยังไงอ่ะนึกๆนึกว่านึกเออว่าแค่เทสไม่ดีที่ไม่ชอบพี่อย่างเงี้ยอืเอมอแต่เดี๋ยวมึงต้องต้องกำเม็อย่างที่ดมั่นเจบอกมาอยู่นะว่าเราจริงอินได้ขนาดเนี้ยพอเขาทุกเล่นถึงคือเราอืชมมทุกนะคนเล่นอืถึงมพมอเขาากเล่นถึงมากคืออันพาร์ทเนี้ยคือเราการแสดพูดถึงตัวละคงคือแบบรนะทุกคนอย่าลืมว่าเน้นย้ำว่าพูดถึงตัวละครๆตัวไม่ละครใช่นักนะจ๊ะแสดงนะไม่ใช่ถูพูดถึงนักกแสดอืงมแล้วทุกคนคือเล่นกันถึงหมดอืโอ้โหมมันก็เลยส่งมาที่คนดูได้แบบรับเต็มเต็ม ดูได้ถ้ามีอารมณ์ร่วมแสดงว่าส่งมาถึงเอาจริงซีรีส์มันส่งสารมาถึเองคือแสดงว่าก็เห็นปะล่ะทุกคนพอพูดเรื่องนี้ปุ๊บใช่กูจะถล่มมันอยู่แล้วอย่างเงี้ยเนี่คือยแสดงว่าส่งถึงอยากจะเข้าไปถีบหน้ายอดหน้าพิธีกรแทนตัวละครน่ะนึกออกปะมันนั่งเปรต มันนั่งแบบว่าที่นั่งในห้องประชุมที่นั่งแบบเหนืออยู่ตรงนั้นแล้วกูจะกระโดดขาคู่แม่งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือถ้ามึงเป็นคนดีกูจะไม่ว่าเลยนะแต่ถ้ามึงเป็นคนที่อะไรมันทั้งทำหน้าแบบว่ากูชนะอะไรอย่างเงี้ย และเราก็รู้ละจนมาถึงEP 9ว่า ใครขโมยใครขโมยชาไข่มุกนุ่มนิ่ม มาคืองงตรงที่โอ้เป็นระดับซูเปอร์ไวเซอร์ไม่ยอมซื้อกินเองด้วยนะอีพี่เม็ดทรายก็นะ แล้วแบบท่านางคือแบบไม่ได้สนใจอะไรด้วยนะกระดาษที่เขาติดแล้วก็ไว้เห็นปะแค่โยเนี่ยนทิ้งคือคือเอาจริงๆนะอันเนี้ยมันแอบตลกนิดนึงโดยส่วนตัวเลยนะคือนึกออกไหมาว่าอยู่ดีๆจะเฉลยก็เฉลยซะงั้นเนี่ยเข้าใจอารมณ์ไหมไม่มีก็ปีมียังไม่เข้าใจคุยด้วยเหมือนกันว่าไม่คือเขาทำให้ตัวละคทำทำไมรเนี้ยเราไม่เป็นที่สงสัยว่าเขาจะเป็นคนดีหรือไม่ดีสรุปแล้วคือเป็นคนนิเปรตสัยไม่ดีแต่ว่าสร้างภาพอ่ะสร้างก็ดีภาพว่าเป็นคนดีอ๋อเออรับหลังไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องน้อยอะไรที่สามารถเขาเรียกอะไรสามารถทำ เขาเรียกว่าแอบกินรับหลังทุกอย่างที่เล็กกินน้อยนางทำหมดนางเออทำได้หมดคือแอบเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ย เรื่องโกแอบดูงนางก็แอบนะขนาดคือตอนที่แบบเอาอีดีเทลอันเนี้ยไปให้คุณกรณ์ดูเนี่ยอืมประเด็นคืออะไรก่อนหรือว่าจริงๆแล้วนางพวกเดียวกันตั้งแต่อีพี่นิวหมายถึงว่าสามไม่คนเนี้ยก็ที่เขาบอกไงว่าอยากจะไล่ทั้งสองคนเนี้ยออกไงเพราะว่าขัดขวางการกินเล็กกินน้อยของนางไงมะไม่แต่ลุงอาจจะคือแอบคิดว่านางมาตั้งแต่อีพี่นิวยุคอีพี่นิวใช่หมายถึงว่าร่วมพี่นิมือกันสามวแล้วใช่คนเนี้ยหมายถึงว่าสามคนเลยนะอ๋อมีพี่กอีกรรณ์ด้วยด้วยเหรอเพราะว่าอีเรื่องนี้เห็นปะพออีพี่กรณ์เข้ามาเม็ดทรายดันไปยอมแก้นี่ไงเห็นไหมล่ะที่อนุมัติให้ไปซื้ออะไรสักอย่างแล้วน่ะที่เประกอบลายเซ็ออนน่ะ เพราะว่าอีพีกรเป็นคนส่งมาแล้วก็คนอนุคือแค่คนมาแก้เอกแค่สารก็คืออยากเม็ดทราหาโมยอย่างเงี้ยทีฟของเมสไซว่าทำไมจะต้องเฟเวอร์คุณก่อนอืมลุงเลยคิดว่าเนี่ยที่เขายอมอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆมันร่วมมือกันมาสามคนนี้มันหัวกันมาตั้งแต่แรกตั้งแต่สมมุติอาจจะยังว่าโอเคไม่เฉลยมีส่วนเป็นไปได้แบ่งหรือใมีส่ดวนๆถูกไหม มีผลประโยชน์สามสอคนงหรือตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่าเกิดเมสไซอยากได้คุณกรณ์แต่คุณกรณ์ไม่สนใจสมมุตินะเออแล้วก็ออฟเฟอร์ใดๆให้นึกออกไหมทั้อืงข้อมูลมทั้งอะไรต่ออะไรเพื่อให้ตัวเองมีเครดิตอือะไรออืย่างนี้ก็มก็ก็เป็นไปได้แต่ถูกป่ะเพราะก็ดูแล้วมุมนี้มันมันไม่น่าจะไม่เห็นเออมันดูแล้วมุมที่เจกบอกอะมันไม่เห็นเพราะว่าพอมันไปเอยื่นหลักฐานอมันก็สะบัดตูดหนีแล้วก็ไปแอบเอขโมยขอองเฉยมันไม่ได้แบบซึ่งแบบว่ามานั่งมันมานั่งมันกะลิ้มกะเหลี่ยกับคุณกรณ์น่ะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบแล้วมึงจะทำเพื่อ
อืม นึกออกไหมลุงเลยแอบคือถ้าคิดว่า นางน่าจะมีผลประโยชน์กัน3 คนนี้เอมีผลประถ้าโยชน์กันคนที่จะซ่อแน่นกินพวกเนี้ยมันก็อยู่โลโปรไฟล์นั่งเงียบๆไปมันก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นเนี่ยๆอะไรอย่างนี้ถูกปะเพราะว่าที่อย่างที่รันพูดเห็นไหมล่ะว่าพูดถึง3 คนเลยไงอืมตอนแรกอะเราก็คิดว่า นางแค่ร่วมมือกับพี่นิวอ๋อสรุปเลยอืไม่ใช่ดูมแล้วน่าจะทำกันมาตั้งนานแล้วอะเออน่าจะไม่ใช่แค่บริษัทนี้อะอะไรอย่างเงี้ยที่ทำอะ อ๋อมาด้วยกันเป็นขบวนการของพวกนางเขาเรียกว่าเป็นแก๊งของพวกนางที่แบบว่าอืมไปเข้าบริษัทนี้ปุ๊บก็ส่งข้อมูลจากบริษัทนู้นมาแล้วมาจ้างเวนเดอร์อีนี่เหมือนเดิมอีกรเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยอืมอืมเนาะเนาะอ่ะซีนนี้ก็ประมาณนี้ไหมอะไรขออีกเอาอีกเหรอว่ามาซีนหนึ่งโอเคว่ามาซิมโบลิกเล็กๆที่ก็ชคืออบเหมือนกันตอนที่เครื่องซีล็อกเอกสารอ่าอืมที่บอกให้กดปุ่มไฟเขียวไฟแดงนั่นน่ะเอ้ยลดเหมือนกันเนาะเพราะว่าให้กดปุ่มแดงอ่ะก็มันก็ความคือเหมือนกับหมายมันหแบบให้ยุดนะหยุดความสัมพันธ์ได้กดหรือยังค่ะนี่ก็ไม่กดไงไปกดเขียวนางก็จะเอาเขียวอย่างเดียวแต่เครื่องถ่ายเอกสารถ้ากดปุ่มแดงมันไม่ได้ปิดใช่ไหมไม่มันแคนเซิลมันสต็อปมันไม่ได้แคนเซิลอันนี้ก็เออดีนั่นก็เก๋เหมือนกันก็ดีดีที่เป็นเหมือนกันซิมโบลิกเออแล้วสุดท้ายก็แต่ก็ชอบการยืนดูของนางนะคือจริงๆนางหุ่นนางแบบอะเนาะพอมันยืนแล้วเนาะโพสเจอร์มันสวยอะมันเอสวยอมากอะการยืนจการริงยืนกอดอกยืนดูอะคือมันเหมือนนางแบบอะเหมือนวิกตอเรียนางแบบวิกตอเรียนี่มาวิกตอเรียซีอืเครตอะมอืมใส่ชุดแบบว่าใส่ชุดแบบนั้นนะแต่มันดูเซ็กซี่อะนึกออกปะบุคลิกภาพดีเอบุคลิกอนางดีจริงอันนี้ต้องยอมฉันมีอืมเอ๊ะสุดท้ายก่อนจบคือยังไงคะลตดเหรออนที่อิวตอนที่คุณกรณ์อืมลากวายไปขึ้นรถอืมภาพมันตัดถูกไหมแต่สิ่งที่อ่าเราเห็นคือวายเมา อืมในระหว่างอ่าทางที่ตอนละโดนล่าปุ๊บมีความว่าหวายถ้าจำไม่ผิดคือหวายอืมเหมือนกับโดนเหมือนกับว่ายอะไรเงี้ยเออ คำถามง่ายๆคือขึ้นรถแล้วหลับทำไมถ้าตัวเองไม่ปลอเมาดภัยอะไม่สิเมาคือถ้าไงต่อให้เจ๊เมาอ่ะต่อให้เมาอ่ะเวลาตัวเองนั้นมามันจะมีพยายามดิ้นสู้อยู่วันอย่างค่หรอำแอบแบบรู้สึกเถึงแม้ฉยว่าคนที่เมาแล้วหลับก็ๆไม่ใช่คือเข้าใจไหมเข้าใจไอ้นี่เหรออย่าลืมว่าความกึ่มความเมาแต่โดนลากไปแล้วตัวเองไม่ปลอดภัยแล้วร่างกาสุดท้ายยเป็นอะไรขึ้นรถนี่เนาะเออร่างกายมันยังไงมันก็คือ alert นะ ความรู้สึกก็เหรอแล้วอันนี้ไม่รู้มันจะต้องมีอันนี้มันจะต้องมีความ against แต่ไม่ใช่แบบพอสุดท้ายไปก็คือปล่อยนั่งให้เขาจับขามันแอบตลกส่วนอืตัวมเล็กๆน้อยๆเขาอาจจะแบบว่าโอเคถึงเวลาแล้วพอขึ้นรถไปเสร็จแล้วเมาไม่รู้เรื่องอืมก็ได้แต่แบบหรออันนี้เพราะไม่รู้ไม่มีประสบการณ์ถ้าโดนอ่าลากไปมันควรจะโดนหิ้วไปเห็นด้วยกับเจกว่าถ้าเกิดว่ามาแบบไม่ได้ลากมาดูอยู่ก็มาช้อนว่าไอ้นี่กำลังจะเป็นลมเพราะว่ากำลังจะสลบเพราะว่าฤทธิ์แอลกอฮอล์เพราะตัวเองแพ้แอลกอฮอล์ถูกไหมเออแล้วกำลังจะอะไรอย่างเงี้ยอืมเซแล้วมาช้อนไปแบบนิ่งๆอ่ะเออก็อย่างพอจะไม่อะไรเข้าใจได้อ๋อว่ามันเขาอ๋ออาจอ่าจะคิดอ่าว่าเป็นเพื่อนตัวเองมาช้อนอะไรเอออย่างนี้แต่อันนี้คือแต่ไว้อันนี้เป็นการกระชากไงเออกระชากไป แล้วเสร็จแล้วไปในรถกลับกลายเป็นแบบเหมือนกันนั่งอย่างเงี้ยซึ่งแบบเอโหรออคือถ้าเกิดว่าอย่างที่เจกบอกอยู่พอตอนตื่นขึ้นมาแล้วเห็นว่าอ้าวอีคนที่เราเอากูมาคืออีพี่กรณ์หรอกเลยอะไรอย่างนี้เเข้าออใจเจกเออมันแอบนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละนะนี่แน่นอนก็ประมาณนี้ทุกคนจ๋าอีพีหน้ามาเนาะดูดูแล้ว EP หน้าเขาว่าเปรตจะโดนจัดการแบบไหน ใชเปรตจะโด่นยังไงเนาะจะโดนถ่วงลงหม้อไหมหรืออะไรอใดย่างนี้อืมซึ่งอีพีหน้าเราก็จะไปดูในฮอลกัในนๆพ่อฮอกันของนะจ๊ะที่เดอะมอลล์บางกะปิซึ่งเราถูจริงกๆนะครับตอนนี้เราก็แอบสงสัยนิดนึงว่าพี่ถาซื้อเดอะมอลล์บางกะปิแล้วใช่ไหมฉันเพราะว่าก็รู้สึกอย่างนั้นนะทุกว่างานรายทั้งหมดการไปตอนนี้เดอะมอลล์บางกะปิหมเอดเลยอตอนนี้ ฉันว่าคุณทีไปซื้อไว้ แรงมากซื้อทำไมมาไม่ซื้อพารากอนไปพาด้วยเลยล่ะ รากอนอย่างงี้อย่างงี้ฉันจะได้ไม่ต้องไปไกลมากนะอะไรอย่างงี้ เออเนอะแต่ว่าเขาทุกคนก็จะไปเจอกันพวกเราได้ไปเจอว่ากันใครจะไปใช่เนาะใครจะไปบ้างใช่อืมเจอก็ทักทายได้นะจ๊ะกับ ใช่แล้วจ้า Final EP ของเรื่องนี้เนอะรันใช่ไม่ชอบวายจ้าอืมแล้วก็มาดูกัน EP หน้า
ใครมาบ้างป้าจะกลับมาหรือยังอะไรอย่าง อื นี้ ม อืม เนอะฝากติดตามด้วยนะจ๊ะแต่สำหรับคลิปนี้รีแคปของ EP 9ตัวประจักษ์ไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครัครับบ บา บาย ย